รู้ไหมครับว่าบนโลกเราเนี่ยนะครับมีสลัมแห่งหนึ่งในอินเดียที่สามารถสร้างเงินได้ปีละ 1,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อปี 1 billion Billion USD โอ้ และนี่คือสลัมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในอินเดีย ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ตอนนี้ทุกสายตาจับจ้องมาที่พวกเรา และใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ของโลก และที่นี่คือดาราวีแห่งเมืองมุมไบอินเดียครับอรุณสวัสดิ์ครับ แล้วตอนนี้เรายังอยู่กันที่มุมไบประเทศอินเดียนะฮะเดี๋ยววันนี้ครับเราจะพาไปสถานที่ที่เรียกว่าเป็นสลัมที่ใหญ่ที่สุดในอินเดียแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวต้องไปรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าในพื้นที่ส่วนใหญ่ตรงนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ให้ถ่ายครับแต่ว่าเราทำการขออนุญาตเข้ามาแล้วเราก็ติดต่อเราจะถ่ายทำอย่างเงี้ยซึ่งทางเขาก็บอกเขายินดีแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าเขาได้ถ่ายตรงไหนบ้างนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันโอเคครับเรานัดเขาที่ร้าน Third Wave Cafe นะครับก็ไหนๆก็มาแล้วก็ดื่มกาแฟยามเช้าให้แสงสดใสกันสักหน่อยดีกว่าเราพร้อมจะไปนะครับตอนนี้ไกด์เรามาแล้วนะครับไกด์เราเป็นสาวน้อยตัวเล็กนะเขาเมื่อกี้ถามก็คือเขาอาศัยอยู่ที่สลัมเลยนะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเป็นคนพาเราไปทัวร์นะเขามาจากในบริษัทนั่นเองเก่ง say hi Hi, my name is Pooja. Pooja? And Pooja from the slum Yeah. from Dharam. Okay and then today we will go to the Dharavi right Yes, we are going to walk for 2 hours. Okay. We are 2 hours walking and it depends on our walking how much fast we are walking. Okay Okay, so let's start. yes sure okay go อันนี้ผมบอกก่อนนะถ้าทุกคนซื้อทัวร์ไปดาราวีเนี่ยทั่วไปเนี่ยมันจะไม่สามารถถ่ายวิดีโออะไรได้เลยนะเพราะว่าเขาไม่ให้ถ่ายนะแต่อันเนี้ยก็คือมีการคุยกันแล้วเนาะแล้วก็เขาจะพาเราไปถ่ายทำเพราะว่าในจุดที่เราสามารถถ่ายได้แล้วเขาอนุญาตให้ถ่ายนะฮะอันนี้ผมแจ้งไว้ก่อนนะเพราะว่าบางคนบอกว่าถ้าเราแบบไปฝืนไปแอบถ่ายเนี่ยเขาบอกบางคนบอกมือตีกล้องเลยนะแบบไม่ให้ถ่ายอะไรเงี้ยแบบจริงจังอะแบบซีเรียสมากดูการข้ามแบบมืออาชีพนะไปโปรบอกให้ข้ามก็ข้าม โอเค นี่มาเป็นไง เจอโปรเข้าไปผมถามเขาว่าแบบมีคนโดนรถชนบ่อยไหมเขาบอกว่าทุกวัน ฟังแล้วก็สบายใจเดี๋ยวเราจะไปถึงในสลัมก็คือเป็นบ้านเขาเลยนะเพราะว่าเขาเองก็อยู่ในนั้นด้วยแนะนำก่อนนะครับว่าการจะไปเยี่ยมชมที่สลัมดาราวีเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าแบบว่าเดินดุ่มๆเข้าไปเลยก็ได้นะจริงๆต้องบอกก่อนว่าในบางพื้นที่ของสลัมเนี่ยนะครับเขาจะไม่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยซื้อทัวร์เข้าไปเนี่ยบางทัวร์ก็อาจจะไม่ให้ถ่ายเลยแต่ครั้งนี้ครับเราเลือกมากับทัวร์ที่มีชื่อว่า Magical Mumbai Tour นะครับซึ่งอันนี้ผมรีเควสเลยนะครับว่าขออนุญาตถ่ายทำเท่านั้นซึ่งเขาก็พาไปยังจุดที่สามารถที่จะถ่ายได้นะฮะซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าทัวร์นี้นะครับเขาจะเป็นทัวร์แบบ private ทัวร์เลยนะประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ$30หรือประมาณ 1,000 บาทไม่ว่าเราจะไปคนเดียวหรือว่ามีเพื่อนไปด้วยก็เป็นราคานี้นะครับและใน1วันเนี่ยนะครับมีให้เลือกจองอยู่3ช่วงเวลาก็คือช่วง 9 โมง 11 โมงครึ่งแล้วก็บ่าย 2ซึ่งเขาเนี่ยครับจะมีบริการรับส่งจากโรงแรมสนามบินหรือว่าท่าเรือให้เราด้วยนะซึ่งเราสามารถเลือกได้เลยนะครับตอนชำระเงินแล้วไกด์เขาเนี่ยนะครับก็จะพาเราไปทัวร์นะครับในจุดต่างๆของสลัมไม่ว่าจะเป็นย่านการค้านะครับโรงงานหรือว่าบ้านเรือนที่คนอาศัยอยู่ในพื้นที่จริงๆนะมีการพูดคุยพบปะวิถีชีวิตของผู้คนที่นั่นแบบเรียวๆกันเลยนะฮะเพราะไกด์เขาเนี่ยเขาเป็นคนในชุมชนดาราวีด้วยเหมือนกันนะฮะแล้วเราก็ได้ไกด์เป็นน้องผู้หญิงคนนี้นะครับที่ต้องบอกเลยนะครับว่าอายุยังน้อยนะครับแต่เก่งมากความรู้เยอะมากพูดจาฉะฉานมั่นใจที่สำคัญภาษาอังกฤษฟังง่ายมากครับส่วนใครนะครับอยากจะตามรอยเรานะครับไปทัวร์เดียวกันเลยนะครับกับ Magical Mumbai เนี่ยนะก็สามารถจองได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นตอนนี้เลยนะครับทั้งเว็บไซต์แล้วก็ช่องทางต่างๆนะฮะแต่ตอนนี้ครับเราเข้าไปดูในสลัมดาราวีกันครับ
ไฟวิ่งคู่กันเต็มไปหมดเลยรถไฟวิ่งถี่มาก Can you tell me how many people travel a local train in Mumbai? I don't know Any guesses? 10 million Less than that. 5 million More than that? 30 million No, no, no. 22 million the population of Mumbai is. Okay? So in the train, 7.5 million to 8 million people travel a local train daily. อืม So now we are going to enter in the slum. โอเคก็ได้ฟังแล้วนะครับ มีคนอาศัยอยู่ในมุมไบ22 ล้าน แล้วก็เนี่ยมีคนใช้รถไฟวันหนึ่ง8 ล้านคนใช้รถไฟ โอ้โห แบบเยอะมาก เขาบอกว่าตอนนี้เราถึงดาราวีนะฮะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็คือเป็นตะลัมแล้ว แต่ว่าเขามีเหมือนเป็นทางเดินลอยฟ้าเนี่ยข้ามข้างบน สำหรับสลัมนี้นะครับเป็นสลัมที่อยู่ใจกลางเมืองมุมไบนะครับถือได้ว่าที่นี่เป็นเนี่ยสลัมที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 3 ของโลก ซึ่งรองมาจากโอรันกิทาวน์นะครับประเทศปากีสถานและซิลแดดเนซาประเทศเม็กซิโกถ้าดูในแผนที่นะครับจะเห็นว่าอยู่ระหว่างเส้นทางรถไฟชานเมืองสายหลัก 2 สายก็คือสายตะวันตกแล้วก็สายกลางนะฮะแล้วก็ตั้งอยู่ใกล้กับบันบาคูลาคอมเพล็กซ์นะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางธุรกิจที่โดดเด่นที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชียเลยนะ Can you tell what is the population of Dharavi? คิดว่าในเรามีคนอาศัยอยู่เท่าไหร่ มุมไบมี 22 ล้านคิดว่าในดาราวีมี Only กี่คน of the slum. เนี่ย 5 million. No, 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 less than that. Less. น้อยกว่านั้น 2 million. 2 million is unofficial. 1 million is it's official. อ๋อ So, total 3 million people are staying inside this slum. 3 million 3 million people are staying inside this slum. โอ้คน 3 ล้านอาศัยอยู่ในแค่สเปซเท่านี้นะฮะสำหรับปัจจุบันนี้นะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยจะรู้จักดาราวีในฐานะสลัมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียหรือถ้าใครชอบดูหนังนะครับอาจจะเคยเห็นผ่านๆมาบ้างนะเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ผมชอบมากๆนะครับนั่นก็คือเรื่องที่มีชื่อว่า Slumdog Millionaire ที่เล่าเรื่องของชีวิตเด็กหนุ่มกำพร้าคนหนึ่งนะฮะที่อาศัยอยู่ในสลัมดาราวีแห่งนี้นี่เองและนี่คือหนังน้ำดีนะครับที่กวาดรางวัลออสการ์ปี 2009 ไปถึง 8 รางวัลเลยทีเดียวอยากแนะนำนะครับให้ทุกคนที่ยังไม่เคยดูเนี่ยไปลองดูหนังเรื่องนี้ครับแล้วคุณจะได้เห็นนะครับอีกมุมหนึ่งของอินเดียและได้เห็นสลัมดาราวีในหนังเรื่องนี้ด้วยครับ So there you can see beneath the bridge we have 2 pipelines over there. So one girl and one boy they were working on that pipeline by holding their hands. So that movie was shooted over there. เขาบอกว่าหนังเรื่อง Slumdog Millionaire ครับผมเคยดูมาแล้วนะแล้วเป็นหนังที่แบบโคตรดีผมชอบมากแต่ดูหลายปีนะจำไม่ค่อยได้แล้วคือบอกว่าถ่ายตรงสะพานนั้นถ่ายด้านนอกหลายที่เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ถ่ายในตัวสลัมครับที่เห็นในสลัมเนี่ยคือถ่ายในสตูเพราะว่าเขาบอกสลัมมันแคบมากกล้องเนี่ยเอาเข้าไม่ได้พอกล้องเข้าไม่ได้เนี่ยก็เลยแบบต้องใช้วิธีการแบบเซตสตูขึ้นมาครับแต่ว่าโลเคชั่นข้างนอกเนี่ยก็มีถ่ายนะตอนนี้จะเริ่มเข้าไปข้างในนะครับดูจำนวนผู้คนฮะกับพื้นที่ฮะก็คืออันนี้ก็คือตรงถนนข้างหน้าเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในฮะก็คือคนแบบเยอะมากเยอะเต็มไปหมดตอนนี้ทุกสายตาจับจ้องมาที่พวกเราที่เป็นชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้4 คนตอนนี้เราเข้ามาในสลัมแล้วนะฮะมีร้านขายแบบข้าวผัดผู้คนข้างนอกเนี่ยที่เห็นเขาบอกว่าเขาส่วนใหญ่ก็คือมีแต่ผู้ชายออกมาทำงานนะครับเราก็เลยจะได้เห็นผู้ชายและส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นผู้หญิงดาราวีเนี่ยนะครับมีพื้นที่ทั้งหมด 2.1 ตารางกิโลเมตรกับจำนวนประชากรในปัจจุบันณตอนนี้พุ่งไปถึง 3 ล้านคนแล้วนะครับเรียกได้ว่ามีความหนาแน่นของประชากรมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลกลักษณะของตึกในอาคารดาราวีเนี่ยนะครับก็สามารถแยกเป็นได้4แบบนะฮะจะเป็นอพาร์ตเมนต์บ้านพักอาศัยร้านขายของแล้วก็อื่นๆอีกมากมาย We are in the slum right now. Okay. So the slum name is Dharavi. Okay. So, can you tell me what is the definition about a slum? Many people in the limit space right Yes. and ไม่ภาษาอังกฤษไม่ออก So, we are not poor. We make lots of money. อือฮึ Every year, do you know how much Dharavi makes in dollars?
in You mean all in In the whole Islam? Islam, in 2.1 square kilometers. in one year Yeah. 10 million? No. No. not that much More than that. Oh, 100 million? More than that. More than that. Oh, 1,000? 1 billion. Billion. USD. Oh, We make 1 billion USD every year. 1 billion? 1 billion. Oh, what is this voice? It's a school. It's a Oh, mosque. school. It's a mosque. Oh. In the Me. mosque, they are learning อ๋อ the thing มีเสียงเด็กๆนะ of Islam. โอเคเหมือนที่เมื่อกี้เขาพยายามอธิบายให้เราฟังนะว่าจริงๆแล้วนิยามของคำว่าสลัมเนี่ยจริงๆคืออะไรคือจริงๆเขาบอกว่าที่นี่คนไม่ได้จนนะครับหลายๆคนคือรวยเลย แล้วก็ที่เนี่ยทั้งปีทำเงินได้แบบบิลเลียนดอลลาร์นะฮะคนที่เนี่ยคือรีไซเคิลขยะก็คือเอาง่ายๆครับบางคนคือรวยมากอยู่ที่เนี่ยแต่เขาก็อยู่อาศัยอยู่ในสลัมนะก็แปลว่าการที่อยู่ในสลัมเนี่ยไม่ได้แปลว่าจนครับแต่มันเป็นลักษณะของที่อยู่อาศัยมากกว่าที่แบบทุกคนแบบอยู่อัดๆกันอะไรอย่างเงี้ยในพื้นที่แคบๆหรือ facility อาจจะยังไม่ได้ดีมากแต่ว่าไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีเงินกันนะฮะเขาบอก และแน่นอนครับถ้าพูดถึงสลัมเนี่ยหลายคนก็จะนึกถึงภาพของความเสื่อมโทรมความแออัดมีมุมดักๆแต่ที่นี่ต่างไปจากสลัมที่อื่นหน่อยนะฮะตรงที่ว่าดาราวีเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งอุตสาหกรรมขนาดย่อมที่มีความสำคัญที่หนึ่งของอินเดียเลยก็ว่าได้จะมีโรงงานที่กระจายตัวอยู่ทั่วสลัมนะครับเป็นจำนวนมากเลยไม่ว่าจะเป็นโรงงานเครื่องหนังเสื้อผ้าเครื่องปั้นดินเผารวมถึงพลาสติกรีไซเคิลที่เป็นอุตสาหกรรมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในดาราวีขยะพลาสติกในมุมไบกว่า 60% นะครับจะถูกนำมาคัดแยกและรีไซเคิลที่นี่ฮะรวมถึงขยะพลาสติกจากหลาย ๆ ที่ทั่วทุกมุมโลกก็เช่นกันแต่รวม ๆ แล้วนะครับอุตสาหกรรมทั้งหมดได้สร้างเงินจำนวนมหาศาลถึง 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือราว 34,000 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับทุกคนโดยผลิตภัณฑ์จากโรงงานต่าง ๆ ที่ว่ามานะครับนอกจากจะนำมาบริโภคในอินเดียเองแล้วเนี่ยก็ยังส่งออกไปยังต่างประเทศอีกด้วยนะอย่างเสื้อผ้าเนี่ยก็จะถูกส่งไปในหลาย ๆ ประเทศเลยนะครับรวมถึงประเทศไทยบ้านเราด้วยครับนี่ก็ไม่แน่นะครับว่าเสื้อผ้าบางตัวที่เราใส่กันอยู่ตอนนี้เนี่ยอาจจะถูกผลิตขึ้นจากที่นี่ก็เป็นได้ครับ อ๋อ This is from recycle Here they make the Skyline bag. So do you know Puma, Nike, Adidas, Columbia, all these brands? Yes I know So we have two manufacturing places. One is India and one is China. So you can see, you can touch the quality of it. เนี่ยเขา You can see เย็บ the อยู่ bag. เย็บอยู่ข้างในเลยนะครับ So you people, you get in a very expensive price, yes, like you get in $20-50, and they get for one bag, they make one bag and they get $50 of it. You mean the whole bag is $50? no They get $50. อ๋อ The manufacturing price is $1. อ๋อโอเค They get $50. Yes. โอเคอันนี้กำลังเช็คคุณภาพพลาสติกอยู่นะ Now you want to go in? Yes ไปต่อในซอยนะฮะ มาตามเข้าไป Furniture No. Chocolate Really Yeah, At first time I think it's wood It's no it's chocolate. อ๋อช็อกโกแลตเหรอเนี่ย Serious, it's chocolate. It's not chocolate. อ้าว What is this I was just joking. โอ้โหมีการเล่นมุกซะด้วยหลอกฉันดีก็เป็นช็อกโกแลตโอเค นี่ก็คือเป็นสบู่ไว้สำหรับล้างจานอะไรเท่านั้นนะฮะ
soft. Italian brand. อิตาเลียนแบรนด์อ๋อ You can see the Italian brand. อ๋อ นี่แบรนด์อิตาเลียนนะฮะ ผลิตตรงนี้เลย อ่ะวันนี้ก็ได้เสื้อนะครับ ดีใจมากครับ ได้เสื้อที่ดาราวี Oh, he's looking cool. Take his pictures. yes So this is whoever the workers are working in this area, Uh-huh. they come over here to have the food. okay So they get 3 times of meal. They get breakfast, lunch, and dinner. this one for eat or not something Goat. For Yes. sometime for each, sometime pets. อ๋อ Depends. เขาบอกว่าอันนี้ก็บางทีเอาไว้กินบางทีเอาไว้ทำอะไรนะ เป็นสัตว์เลี้ยงครับ ก็เลี้ยงไว้เฉยๆก็ยืนถูๆอยู่เนี่ยแล้วก็อันนี้ก็ทำแบบเขาก็ทำกับข้าว แต่หอมอยู่นะ เอาจริงๆนะคนในนี้แบบน่ารักมากแบบเขาเฟรนลี่มากแล้วก็ต้อนรับแล้วก็แบบเราเห็นเลยว่าทุกที่ทุกหลังอ่ะเขาเป็นประกอบอาชีพหมดเลยนะฮะแล้วก็ผลิตนู่นผลิตนั่นผลิตนี่แล้วก็เป็นแหล่งผลิตขนาดใหญ่ของอินเดียด้วยนะฮะคือทุกคนทำงาน มีร้านตัดผมนะ Hi One, two, three, four, five. อ๋อ นี่คือเช็คคุณภาพอยู่ Yes. อันนี้กำลังเช็คคุณภาพพลาสติกเขาบอกเขาจะเคาะเสร็จแล้วก็แยกใส่ถัง Hello which one is the best Which one is the best? Yes. The higher quality is best. yes which one Which one? The higher quality. Uncle, सबसे ऊंचा वाला sound कौन सा है? อ๋อ this one อันนู้นนะฮะ high quality สูงสุดเขาจะแยกอันนู้น That are the waste, which is not good at all. อ๋อ อันนั้นคือแย่สุด เหนียวไปแล้วผอมโตเลย A mold like this inside. Do you know what it is? Slingshot. slingshot อ๋อ เก่งปลาแรกของดี นี่ Or that มาทำแพคเกจจิ้งต่อนะตรงนี้ อันนี้ก็คือแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นตู้จ่ายไฟ ประมาณนั้น ตู้จ่ายไฟของในสลัมเนี่ยนะฮะ แล้วก็สายไฟก็โยงออกไปข้างนอกเนี่ยนะครับ คุ้นๆไหมฮะ We get 3 hours of water. Oh, this one is water, right? Yes, yes.
อ๋อนี่คือท่อน้ำ morning 9 o'clock to 12 o'clock we get the water. โอเคเขาบอกว่าน้ำมีให้ใช้แค่ประมาณ9 โมงเช้าถึงเที่ยงนะฮะเราก็แบบมันต้องสำรองไว้อะก็คือน้ำไหลตรงนี้แต่ว่าไฟฟ้าก็มีตลอด but electric is a 24 hour right โอเคร้านตัดผมนะฮะก็มีทุกครบนะในเนี้ยมีทุกอย่าง You can go to handle. ใช่คุณต้องตัดแล้วผมตรงนี้ Blow your hand like ใช่ คุณต้องตัดอินเดียนสไตล์ นี่ร้านตัดผมอีกร้านหนึ่งร้านตัดผมเยอะมากครับ แล้วก็โอเคเดินออกมาที่ร้านกว้าง จุ๊มเมงจุ๊มเมงมีอะไร จุ๊มเมง ต่อไปครับเราจะไปย่าน residential นะครับคือย่านที่อยู่อาศัย Your home no My home is different. อ๋อ The other way. อ๋อโอเคเดี๋ยวเราจะไปบ้านนะแต่บ้านใครไม่รู้เดี๋ยวเขาพาไป แต่ก่อนที่จะมาเป็นดาราวีอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะครับย้อนกลับไปในยุคที่มุมไบเนี่ยยังแยกตัวออกเป็น 7 เกาะก่อนนะตอนนั้นเนี่ยดาราวีนะครับเคยเป็นหมู่บ้านชาวประมงที่มีชื่อว่าโคลิวดานะครับมาก่อน ซึ่งในเวลาต่อมาครับได้มีการถมทะเลเพื่อให้เกาะที่แยกกันเนี่ยกลายมาเป็นแผ่นดินเดียวกันทั้งหมดและเมื่อเข้าสู่ยุคอาณานิคมของอังกฤษมุมไบเนี่ยก็เริ่มมีความเจริญทางเศรษฐกิจอย่างก้าวกระโดดเลยครับจนทำให้ในปี 1884 เนี่ยสลัมดาราวีเนี่ยก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาจากการที่มีผู้คนจำนวนมากครับย้ายถิ่นฐานเข้ามาทำงานในโรงงานและในปี 1887 เนี่ยก็มีโรงงานฟอกหนังแห่งแรกที่ดาราวีเกิดขึ้นผู้คนจากต่างที่ต่างถิ่นทั่วอินเดียเนี่ยก็หลั่งไหลเข้ามาอยู่แล้วก็ทำงานเลี้ยงชีพกันซึ่งนี่ก็เป็นสาเหตุนะครับว่าทำไมคนที่นี่เนี่ยถึงมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์แล้วก็ศาสนาด้วยไม่ว่าจะเป็นศาสนาฮินดูอิสลามคริสต์พุทธและอื่นๆทุกคนอยู่ร่วมกันที่นี่หมดเลยครับ รู้แล้ว นี่เป็นไงรุ่นใหญ่เท่านั้นที่ทำอย่างนี้ได้ มันจะมีสักกี่ที่ฮะที่ได้ทำอย่างนี้ผ่านพ้นมาแล้วนะครับ ก็เนี่ยแหละ ตรงนี้น่าจะเป็นถนนหลักนะฮะแล้วก็แบบว่าคนเยอะมาก Here is market right Yes. It's a market ตรงนี้เป็นตลาดนะฮะเพราะคนจะเยอะหน่อยพามากินชา ก็มาดื่มชาตามวัฒนธรรมของเขานะครับชัยไทโยเทเฟิร์สอันนี้เขาก็คือชาของที่เขาจะเรียกว่าชัยนะเรียกว่าชัยโคตรอร่อยจำได้ว่ามันอร่อยมากแล้วมันก็อร่อยจริงด้วยคือชาที่มันจะแบบเหมือนชานมอะแบบหวานๆนิดๆหน่อยๆแล้วก็แบบสีแบบเหมือนกาแฟอะไรเงี้ยอร่อยเขาบอกว่าอันนี้คือคลินิกนะฮะคลินิกของที่นี่ทำไมดูปิดอ่ะ It's closed It's for everyone. for everyone but now it's closed right Yeah. It's closed or open It's closed now. It's 10 at 10:30. อ๋อเปิด 10 โมงครึ่งถึงบ่าย 2 ครึ่งโหแล้วคนเดียวเข็นคนเดียวอ่ะเนี่ยคนเดียวฮะโอ้โหคุณ School. อ๋อ school นี่โรงเรียนนะฮะชอบนะสไตล์เขาคือเขาทำไม่พร้อมกันเลยอะคือต่างคนต่างทำอ่ะแต่แบบเจ๋งดีอ่ะแบบดูแข็งแรงอ่ะ บันเทิงมากเลยนี่ชอบตื่นตาตื่นใจ
โอเคครับ เรากำลังจะเข้าย่านที่อยู่อาศัยแล้วนะฮะ You want to go inside? It's a temple. But you This need is to take temp- out your shoe. Oh yes it is temple right Temple. it's a Hindu temple In the temple. อ๋อ You can take out the slippers and you can go. โอเค อันนี้คือเป็นวัดฮินดูนะครับเพราะว่าโอ้เขากำลังสวดอยู่พอดีเลย ว้าว Here in India, we are not allowed to kill 6 animals. 6 animals 6 animals. So the 6 animals are cow, อ่าฮะ alligator, crocodile, snake, cat's family, and lion. We can- Cat's family. Cat's family like tiger, อ๋อ leopard, cheetah, all Cat these animals. family Cat's and family the and last one. lion. lion We cannot kill the 6 animals. The 5 which we can kill, that is sheep, lamb, goat, buffalo, and whatever. We can kill these 5 animals. โอเค Okay. There you can see it's a machine. You can go. Cheetah, อันนี้เสือชีต้า leopard, อันนี้เสือดาว มัน zebra, มีสัมผัสด้วย นี่ม้าอะไร มาอะไร มาอะไรอ่ะ and snake. เนี่ยมันมีแบบ วันนี้งูฮะ โซ Spicy. สไปซี่ สไปซี่ อัน Spicy. นี้โรงงานผลิตขนมนะกำลังห่ออยู่ก็คือ what is called เราแยกออกมาจากห่อเลยนะ Chakli เมื่อกี้ Chakli. ช็อกโกแลต Chakli. ช็อกโกแลต Chakli. this word Chakli. ช็อก Chakli โกแลต person. ช็อกโกแลตกูด ขาไก่ เหมือนปาปริก้า ขาไก่ ปาปริขาไก่ผสมปาปริก้า อะไร ขาไก่ที่ไม่หวาน Nice? How nice is it? good Good. And here the women are working. Yeah? โอเคนี่เป็นงานที่ผู้หญิงทำตรงนี้คือโรงเรียนนะครับ เป็น Public School เนี่ยเขาเขียนไว้ Again you have Pencil, rubber, sharpener, bag, tiffin, water bottles, shoes, socks, uniform, everything. Like 27 items we get free. free for the student Yeah, free for the students and the government pays for it. อ๋อเขาบอกว่ามีไอเทม 27 อย่างนะฮะที่นักเรียนจะได้ฟรีนะครับที่ government เป็นคนให้ มีตั้งแต่อะไรโน้ตบุ๊กเมื่อกี้ที่ฟังอยู่ ชุดยูนิฟอร์ม มีโน้ตบุ๊กถุงรองเท้าเราได้หมด ใช่ ปากกา คือทุกอย่างที่ต้องใช้ ได้เรียนอ่ะ สำหรับการศึกษาครับ รัฐบาลเขาเตรียมให้เด็กทั้งหมดฟรีครับผม และนอกจากนี้นะครับดาราวีเนี่ยยังเป็นหนึ่งในสลัมที่ได้รับการศึกษามากที่สุดในอินเดีย ถึงขนาดที่ว่ามีเด็กผู้หญิงกลุ่มหนึ่งนะครับสามารถสร้างแอปพลิเคชันบนมือถือได้ด้วยวัยเพียง 13-14 ปีเท่านั้นเอง อย่างไกด์เนี่ยนะครับที่พาเรามาทัวร์ในดาราวีเนี่ยนะครับอายุแค่เพียง 21 ปีเท่านั้นนะครับแต่ความสามารถนี่คือเกินอายุไปมากนะครับทั้งการพูดคุยสื่อสารให้ความรู้พวกเราได้อย่างดีมากๆเลยฮะ अरे नहीं खाते गाजर So we can see the final product how it looks like. So the final products looks like this. So the alligator, crocodile scenes like this. The design. It's not a real skin. It's just an embossing. Okay. มาจบ It's a เป็น handmade. โปรดักต์อย่างนี้ It's a สวย machine งาม made carpet.
จะเข้าไปในช่องแคบแห่งนี้ซึ่งแคบมากๆจริงๆเพราะนี่คือซอยนะ และทะลุออกมาอีกฝั่งหนึ่งว้าว ทุกคนนั่นรถโรงเรียนนะครับสคูลบัสสีเหลือง คันใหญ่เบ้อเร่อเทิ่มโอเคเข้ามาในซอยอีกครั้งหนึ่งมาดูกันครับว่าเราจะไปโผล่ที่ไหนก็เป็นแบบคนเขาก็อยู่อาศัยกันนะเป็นแบบบ้านแต่ละหลังก็จะเป็นแบบหลังแคบๆอย่างเงี้ยฮะทุกคนก็ใช้ชีวิตอยู่ในซอยอย่างนี้กันตากกางเกงตากผ้าช่วงอบนะฮะโอ้เป็นควันพวยพุ่งเมื่อกี้ที่เห็นWhat is this? Prasad. Prasad. God's thing. โคโคนัท Coconut. right มะพร้าว มันเยอะไป เหมือนเขานั่งแจกใครเดินผ่านก็หยิบได้เลย Why she sit there? To give all this, it's a blessing of God. Oh, it's a blessing from God, right? It's free for everyone. That's part the way, right? เป็นแบบเหมือนเป็นอวยพรจากพระเจ้านะฮะเป็นความเชื่อทางศาสนาก็เลยแบบมีมะพร้าวให้เคี้ยวฟรี Jai, เจ Shri, เจชี Krishna. เจชีกฤษณะอ๋อ you mean กฤษณะ is God God กฤษณะ Jai Shri Krishna. อ๋อก็บอกว่ารอบๆนี้ก็คือบ้านคนหมดเลยนะครับทุกคนก็อยู่บางคนก็ทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ซักผ้าทำกับข้าวทำอะไรก็ทำตามแต่ที่ตัวเองเลือกนะฮะอันนี้คือแฮนด์เมดนะที่เขาบอกว่าทำถ้วยเมื่อกี้Thank you so much. Magic. I hope you enjoy the tour. Yes, Yes? very enjoy. Thank you so much. Thank you so much. はい Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Goodbye. Hi, my name is Pooja and I'm from Magical Mumbai Tours. So I meet with a new people and a new experience. Thank you so much. Goodbye. Bye. โอเคครับเรานั่งรถออกมานะครับตอนนี้มาอยู่แถวสำนักงานอะไรสักอย่างครับตึกใหญ่มากก็มานั่งร้านกาแฟนะครับก็จบแล้วนะนี่คือการไปทัวร์สลัมที่เขาบอกว่าใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของอินเดียแต่ว่าใหญ่เป็นอันดับ3ของโลกนะฮะเมื่อกี้จากการที่น้องปูจ้าบอกนะคือเป็นไกด์ที่แบบน่ารักมากเพราะว่าเขาแบบเขาดูสตรองอ่ะแบบอยู่กับเขาแล้วรู้สึกปลอดภัยอ่ะแล้วเขาก็มั่นใจอธิบายทุกอย่างได้นะก็คือมันจะเขาพาไปในส่วนที่เราสามารถถ่ายได้นะถ้าเกิดว่าคนอื่นมาเองเนี่ยในทัวร์อื่นๆเนี่ยอาจจะต้องเช็คนิดนึงนะเพราะว่าบางที่เขาไม่ให้ถ่ายเลยนะ
อย่างตอนนี้เราเข้าไปดูก็ได้เห็นนะว่าจริงๆแล้วสลัมเนี่ยนะครับไม่ได้แปลว่าคนอยู่ในสลัมทุกคนจะต้องไม่มีเงินนะคือในสลัมเองเนี่ยมีอุตสาหกรรมนะครับทำเงินเยอะมากนะครับปีหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเป็น1,000 ล้านดอลลาร์อย่างที่เห็นแล้วก็มีแบบโปรเซสมากมายนะครับในการที่แบบเขาผลิตสินค้าต่างๆนะที่นี่เราก็ได้เห็นแล้วก็ที่อยู่อาศัยแล้วก็เบื้องหลังแล้วความเป็นอยู่ของเขานะทั้งหมดนี้ครับคือดาราวีนะครับสลัมที่ใหญ่ที่สุดในอินเดียและน่าจะใหญ่สุดในเอเชียด้วยนะฮะนั่นแหละครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ติดตามเราเรื่อยๆนะแล้วใครอยากมาทัวร์แบบนี้ครับก็ไปได้เลยครับที่บริษัทเดียวกันเนี่ย Magical Mumbai Tour เดี๋ยววิธีติดต่อทั้งหมดนะครับผมจะให้เอาไว้ใน description แล้วก็ caption นะใครสนใจอยากเข้าไปเห็นจริงนะครับเปิดตามมาแบบที่อินเดียที่มุมไบเนี่ยก็ติดต่อเข้าไปได้เลยนะฮะโอเควันนี้ลาไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เราด้วยนะบ๊ายบาย